ำชมไทยวันนี้นะครับ เราจะมาตีพึ่งเนี่ยเอาทางผิดชีวิตเปลี่ยนเพื่อนก็ถึงที่หมายกันหมดแล้ว เราเนี่ยหลงทางหลงทุกที่ที่มีทาง แล้วดูทางดิบิดฟรีล็อกรอเลยชีวิตจะไม่ออฟโรดบ้างได้ไหมกิจกรรมอะไรวะเนี่ยตีพึ่งตามไงนั่นหน้าทิ่มไปแล้วไงโอ้ยหลุมใหญ่ด้วยอ่ะเปลี่ยนเราไม่ได้หลงมาในไร่สับปะรดเพื่อนอยู่อีกฝากคลองหนึ่งเรามาอยู่อีกฝากคลองไม่คุยกันให้ดีวะนู่นน่ะมันเป็นห้วยเลยนั่นน่ะมันข้ามไม่ได้เนี่ยมันมีทางข้ามต้องออกไปข้างนอกเลยออกไปก็ได้ไปที่ก็ได้วินกันอุตลุดเลยเนี่ยล่องน้ำลงไปก็หัวทิ่มเนี่ยบ่อแมคโครขุดอ่ะเมื่อคืนก็ไปลากอวนเช้ามากินพึ่งจะลงบอมนั้นไปเลยขึ้นเทิงนั้นไปเลยเพราะว่ามันเป็นร่องน้ำอีกปะล่ะไม่รู้ว่าร่องน้ำไหลนั่นน่ะน่าจะเป็นร่องน้ำแหละเป็นร่องน้ำเท่านั้นแหละชอบหลอกไปติดเลยเฮ้ยตรงนั้นมันเป็นทางเชื่อมเหมือนเป็นร่องน้ำปะมันเป็นร่องน้ำร่องลึกเลยร่องหัวปักโอ้โหท้องฟ้าสวยมากวันนี้เมื่อวานฝนตกเนี่ยเห็ดออกเห็ดขึ้นแดดแบบเนี้ยรถที่เคยเจอประสบการณ์มาแล้วนะไม่กล้าเสี่ยง2 วันกับ1 คืนเต็มรถที่ใช้ในการกู้ทั้งหมด5 คันรถที่ติดเพียงคันเดียวแค่เข็นก็ขึ้นแล้วแต่ไม่เข็น เอารถมาลากยังจะไปหาร่องน้ำอีกกลับไปทางนู้นจะดีมั้งดินพร้อมที่จะซุดตัวตลอดเวลาดูแล้วนิ่มมากดินชุ่มน้ำเลยดินในไร่ขับรถเลยจะอยากรู้เรื่องไร่ขับรถไร่มะเขือต้องถามนะอู๊ดไม่ไร่อะนะล่าสุดป้อมไล่มันสำปะหลังก็เล่นทำเป็นเกือบ100เหมือนกันวิทาร่าแดงเรามาทางไหนวะพี่จำไม่ได้เนี่ยกูตกลงไปกลางไล่บอมเลยเนี่ยหลักวินก็ไม่มีพี่โอ๊ตปุ๋ยหน่อยพูดมาไหมเนี่ยไม่รู้ต้องไปดูส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพลาดนะเพราะแกชอบกิจกรรมผัดแบบนี้วิ่งหนีพึ่งหักลังแตนอะไรเงี้ยเนี่ยถนัดเนี่ยเตรียมวิ่งให้ทันเลยผมใครเป็นคนจัดกิจกรรมก็ทำให้มั่นใจเท่าไหร่ก็นั่งอยู่ในรถนะครับหลงนะเลยทางลองเที่ยวเลี้ยวนี่ดีไว้ดีมันอร่อยไหมน้
ำมันซัดของขวามือนี่ดินั่นไงหวานมันดีออกไอติมมั้ย มัน เอาอยู่ในติมเย็นเป็นน้ำแข็งไงกล้ามาไหมถ้ามาคนเดียวคงตัดสินใจอยู่พักหนึ่งนะ นี่พอดีเพื่อนอยู่ข้างในอยู่แล้วปิดเข้าคงมันห้ากอ่ะเราน่าจะต้องย้อนออกไปนู่นมันต้องเข้าก่อนข้ามลงน้ำเนี่ยมา ตรงข้ามซอยนั้นเลยเนี่ยนะในบริษัทเลย เจ้าของไร่นั่งกินข้าวของว่าเราไปไหนมาใครจะบอกว่า ใครก็ช่างไปเจอรังพึ่งโล้น ช่างป้อมมันแหละ โอ้โหซักแซกมาก เอาน้ำมาอืม มา ครับเป็นทางเมื่อกี้ที่เราหลงไป ไม่ลองโคตรน่าเล่นเลย แต่ไม่มีหลักวินนี่คือทางที่ต้องไปจริงๆ วิ่งยังอลาดยาง สูตรเค็มก่อน อืมแผนไว้วันนี้ก็จะไปไหนบ้างนะ ที่คุยกันเมื่อคืนตอนเวลาคุยกัน ไม่รู้ วันนี้จะมาตีพึ่ง ตีพึ่งแล้วเมื่อกี้คุยกับน้องตะL200กันส้มว่าเดี๋ยวเราจะเลยไปตกปลากัน กิจกรรมหนักแน่น แต่ที่คุยคร่าวๆกันไว้ว่าจะไปเฝ้าระวังน้ำเบียดด้วย เต็มวันเนี้ย สามกิจกรรม เยอะ วันนี้ มาดูว่าเราจะเก็บกี่กิจกรรมวันนี้ มอของจริงไม่ได้ให้หยุดนอนพักผ่อนนี่ เกียร์นิ่มเลย อ้วนแล้วตอนใส่โฟมอะไอ้ฟอร์จูเนอร์เราอะเพราะว่าเขาใส่ถ้ารถแบบชะลออะมันใส่ไม่ได้ใช่ไหม ใส่ได้ คือตอนเขาใส่ตอนฝนตกใช่ไหมเขาก็ใส่โฟมไว้แล้วพอว่าตอนรถมันแบบเบรกชะลอจะเลี้ยวแล้วอะเขาก็แบบเอากลับอะเพื่อไม่ให้มันแบบแผลๆ ได้ ดืดๆอะมันใส่ไม่เข้าไฟก็ชูอยู่อย่างนั้นแหละ มันหลุดแล้วแต่ว่ามันต้องรออีกแป๊บหนึงไฟมันจะดับ เหรอมันเข้าไฟมันก็ไม่หนักเขาก็เลยต้องเหยียบคันเร่งแบบให้มันหนักไปหน่อยอะบึ้นอย่างเงี้ยตอนเลี้ยวอะเหรอ ไฟหนักตรงๆอะแต่ว่า มันก็พอเรา แบบถช้ พอเรากดแล้วอะมันก็จะหน่วงอยู่แป๊บหนึ่งมันก็หลุดมันหลุดอะ โอ้มันเลี้ยวยากมาก มันยูเทิร์นอะใส่โฟมแล้วยูเทิร์นอะ เลี้ยวขวาไปใช่ไหม ไม่รู้ดิเดินคุยกันไว้ไงอะ มันรถมันตรงไปแล้วนะรอยตะขาบอยู่เนี่ยนั่นนะ ก็หลงอีก นี่รอยตะขาบอยู่เนี่ย ซ้ำหลงซ้อนเอียง อืม อย่างเอียง
ดูว่าแรงที่พัก ดูดิต้นไม้ใหญ่ พอมาเจอเพื่อนกันได้ครับ สวยงาม จากที่ลงไปเกือบครึ่งชั่วโมง อยู่อีกฝาก ถามหานาอูดดูสิมาหรือเปล่า อูดใส่เสื้อมาพร้อมในการตีพึ่งตัวเองก็แต่งเสื้ออะไรมาจังวะ โอ้จะหาตอนหาจะเปลี่ยนมันไม่มีวะ พี่หนาบอกแล้วว่าวันนั้นนะกูไปปิ๊บนะแต่พี่ปิ๊บขายกี่พัน7-8 พันบอกอยู่นะไอ้พอได้มา4,000 อย่างอ้วนโดนัทเลยอะ พอจะได้นิ่มๆดี สวยงาม แล้วนี่อ้วนยังไม่ได้เอาออก แกงไก่ปลาเกือบคืนมา นี่คือว่าเลิกเย็นแล้วคือลงเลกเลยใช่ไหม อีกแล้ว ฮะ มันไม่มี กิจกรรมเยอะ กิจกรรม มันจะทำไม่ เห็น ได้ เจ๊พี่ทอนบอกอยู่โอ้โห มันบอกทำมาเต็มไม่ทำอะไร เล่นเป็น ไม่รู้ เด็กๆเลยไม่ได้วาง ไม่มี มันบอกใหญ่ไม่มี ผมบอกว่าใหญ่อ่อน พี่นาก็ยังไม่ได้นอนเลยในเมื่อคืน เนี่ยส่วนตรงเนี้ย ขาดตลาดแล้ว กลับมาตาอยู่อย่างนี้แล้วรถทั้งคืนเลยอะ ผมไม่ได้ซื้อในเซเว่น แต่เอาเอ็มเล็กเนี้ยใช่ไหม ไม่ใช่ไหมไอ้ต้า มันเป็นไงตายแสบคอเนี่ย นี่ลองดูอันนี้ด้วยนะเนี่ย ซื้อน้ำเลยปะแล้วไม่เอา จะได้เอาคันนู้นมาคันไหนขาว อุ้ยวันนี้เลยลุยดี จะได้จอดไว้นี่ไงไปแค่ไปเราไปกันเดียวนะ เนี่ยแต่จอดตรงนู้นได้ที่จอดรถอยู่ แต่ว่าใจไม่ถึงก็จอดข้างนอก ตี มันออกทางไหนไม่รู้ทางออกอะ มา มันไม่มีเลยทางอ ไป อก คัน มี เดี แต่ ยว ทาง ก็ได้ มีแต่ทางเข้า เดินไปเอาแล้วเดี๋ยวเราเอาลงมาไงอะไหนถังอะ แล้วนี่เราต้องเอาวนไปนู่นอีกไหมล่ะเอารถไปได้อะทางเอาทางก็เกี่ยวจอดนู่นเลยนะความติ๊กดังแท้ไอ้มันตัดมันเด้ออะไรนะความติ๊กอยู่ดิ ตัดสายคาง โอ้ยพังเดี๋ยวนี้อะไรในร้านล่ะ แล้วตัดค้าง ไม่แบตระเบิดปุ้ม แล้ว เรียบร้อย ยังไม่ทันได้ไปนู่นเลย ก็บักมาคั่วก่อนเลยถอนคั่ว ได้สตาร์ทค้าง ระเบิด ก็จะน่ากลัวหน่อย นี่ก็เชียร์จัง เรียบร้อย มันจะเป็นตั้งแต่ขามาแล้ว เอาได้แล้วอ่ะ ต้องไปล้างละผมก็เป็นไม่ล้าง หลังแพงเอง ล้างได้ FC บอกว่าวิทลาเนี่ยใจถึงพึ่งได้นะ ไป ไป ไอ้นี่เอฟซีเคียร์วิทล่าอยู่ว่า เออ วิทล่าไม้เขาไปถึงมีล้างตา ปังเลยช่วงข้ามคืนนะแม่งกูขี่มาปีกว่าวิทาร่าดัง บอกเขาตู้ร้อยยายก็ทั้งนั้นมีวิทล่าโอ้แน่นอนจัดดัง เปลี่ยนยางมาแล้ว พร้อมตะกุย ทำตะกุยเลยนะ อืม ท่านจะมาล่าอะไรครับท่านเต็มเลยดีถ้าเราลงมาตรงชาวบ้านนั้นเราก็อยู่รอตรงนี้ได้ แต่มันลงไม่ได้ทางมันเพลขนาดนั้น ลงได้ตรงนั้นนะแต่ว่าเขาไทยเตรียมไว้ลงสับปะรดไงแล้วเราไปขุดร่องเอาอีกข้ามไปได้มันมาได้ยังไง อันนี้เหมือนรถรับจ้าง ของไร่แล้วนะ ลงหน่อใหม่เลยนะขับรถเนี่ยโอ้ยนี่น้ำพัดตัวคือพูดไม่รู้เรื่องเลยโอ้ยน้ำมาจากขอบ จะเลี่ยงหน่อไม้ เหรอคนไทยนี่แหละมั้งไม่ก็เลย
ตรงชายเขา ยามเลยล่ะ พร้อมลุย กิจกรรมวันนี้ ขึ้นเขาเอารถจอดไว้ชายเขานี่แหละ ไม่มีทางขึ้นแล้ว ถอดล็อกนั่นรถเบิร์นของผมแหละ เดินไปเลย เบิร์นของผมจะล็อกข้างหน้าเลยข้างล่างไม่ได้ล็อก ซึ่งตะแยงจะล็อกข้างล่างก็ล็อกไม่ได้ที่โคนอยู่ในรู ได้ไหมครับเจอเลยอ่ะกำลังขึ้นไง ออฟโรดกันไม่หยุดหย่อนชีวิต ขับรถไปทีนี้ขับตาไป โอ้ย ตัวออกไปก่อนเนี่ยขึ้นมาได้ แล้วก็พี่สงกรานต์ให้มาแล้วยืนปานนะ หนา หลังนะ ยืนถึงเลย ถึง ปีนอ่ะ ยืนฟังเนี่ย เอาตัวออกไง ทำครบสิ ได้ยินเสียงน้ำไหลนะคะ เลิกมาดูน้ำนะ ไปทางไหนนะเอาไปทางนู้นเหรอ เดี๋ยวไปดูน้ำหน่อย เดินมาได้ประมาณ500 เมตร ก็ถึงที่หมายละ รองเท้าผมสะดุ้งเลยโอ้โหโดดขึ้นจากที่นอนเลย เดี๋ยวน้ำมันเบียด โอ้โหหายแล้วอินยังไม่ตื่นเลยน้ำเบียดแล้วนะก่อน น้ำสวยมากจริง น้ำตก น้ำมาจากไหนวะบนเขา เขาก็ไม่ได้ลูกใหญ่เลยนะ เนี่ยน้ำมันก็ตกรวมไม้มันก็คายน้ำมองมาเรื่อยแต่พอหน้าแรงก็ไม่มีแล้วแค่ อืม น้ำหลอก ว้าวยังไง บนเขามันก็มีน้ำอย่างเงี้ย ก็มันแนวเดียวกับที่นู่นแล้วมั้งนะไอเขาแดนนะพอหน้าน้ำก็เป็นน้ำร่องน้ำที่เราวิ่งกันเผาขาดกระตุยมันนะเห็นไหมน้ำน่าเล่นเลยเกิดแบบคนไทยออกหน่อยนะที่กว้างก็หาเห็ดดูนะนี่น่าหาเอาลูกน่าหาที่ตรงนี้เนี่ยช่วงพอเดี๋ยวเวลาขึ้นจริงๆแล้วขึ้นมอง มาเจอน้ำตกโดยบังเอิญนะคะ โอ้เยี่ยมไปเลย
เป็นลำน้ำเล็กๆกลางหุบเขา นี่คือครบเหรอ ฟันเลย ครบวันเหรอ นี่เอาไม่เต็มคมไปนี่ไม่เต็มคมอยู่นี่วางนี่เก็บนี่เก็บนี่หน่อย นอกจากซ่อมรถเก่งแล้วนะคะ แกยังมีวิชาอีกมากมายที่เราต้องศึกษาเรียนรู้จากแก มาให้แน่น เก็บเลยนะบนปักเลยนะอะไรพึ่งเงินเนี่ยตกเนี่ย นะครบทำครบ ตีไปหลังเลยนะแบบนี้บ่าแล้วปล่อยไว้ ฮะ บ่ากับนี้หลังปล่อยไว้ไม่หนีบ่า มีไหม่มองดูแล้วป่ะ เป็นตัวเอ็นเดียกินเลยรู้นะจริงจริง มันได้เลยไม่พอไป ที่เขาไปดองกันอ่ะเรียกอะไรนะ ดัน นี่ป่านี้นี่ไม่ดันนะฮะไหนเนี่ยมะกอก กอกน้ กอกน้ำกอกปลากอกน้ำตำมาแหละ มะกอกปลา เปรี้ยวๆอะ กอกน้ำมันจะลูกอ้วนๆนะกอกน้ำอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ ำ ไม่ใช่ไม่ใช่ แม่งดมไปสลบกัน ไม่ใช่ อีกพักเดียวแหละ โอ้ยแล้ว กินมั่วอีกแล้ว ไข่เน่าป่ะ ตำลึง ไม่ มา ใช่ไม่ใช่ ไข่เตา ไอ้นี่ นั่นมันดมแล้วมันกินมันก็ กลินไม่ใช่มะกอกกันเนี่ย กินเหมือนว่าก็พอแล้ว สลบ อ่ะ สลบมีสลบไม่รู้เอาลูกอะไรมาดมกัน ยางเยอะเทียบเลยมันเป็นยาชาเนี่ยเดี๋ยวยูจะชาไม่รู้สึกเลยแหละอ๋องั้นชาแล้วเดี๋ยวขึ้นไปที่ก็แบบชาทั้งตัว กินเข้าไปแล้วเหรอพี่อุ๊ดอ่ะ ไม่ร้อนแล้วตรงครบฮะ ลูกอะไรนะ มีความมั่นใจอีก นอกคนขึ้นไปแล้วครบ กับบันไดมานะเมาะนะถือว่าเราทำนี้ได้ไหม เอาละจุดแล้ว เอามันจุดง่ายติดขนาดนั้นเลยเหรอมันเป็นไม้สดอ่ะ เอามาใส่ข้างในนะ อ๋อ นี่มันเป็นสูตร เช็คแค่ ไส้ในเราเป็นไม้แห้ง สีผมเนี่ย ด้านนอกเป็น สีม่วง ไม้สด ม่วงก็ใช่อ่ะไม่ใช่สีม่วงไม่ใช่เนี่ยเห็ดหน้าขึ้นก่อนนะใกล้แล้วเราแดดดินยังเปียกเลยที่ไม่ได้เอาเชื้อไฟมาด้วยผมเสนอได้ไหม ติดไหม รองเท้าแตะไม่มีใครไปหนีบมันเลยอะ เฮ้ยเมื่อกี้มีข้างนึงเดี๋ยว นี่นะไปครบแค่นี้ถึงแล้วเนี่ย ถึง ฮะต้องเคี่ยวรอมือ บอกเลยว่าตอนเด็กหยดเต็ม โตยังโดนเลย วิชาทานไม่หลายว่าทำไมถึงเล่นเสือเขียวเสือม่วง ต้องเสือดำหายาก เพราะว่าเสือดำมันเป็นเคสไง อยากกินปิกาจูมันด้วยนะ มันกัง เล่นต้นในนี่ดีกว่าแล้วนะว่านอะไรนะที่อยู่หน้าบ้านพี่ธรกวาง วางแฉะ กวางแช่ เซ็นเซอร์ดูดนะครับ18 บวกเดี๋ยวเด็กได้ยินไม่ได้แล้วกวางตุ๊ดแช่ ก
จุดแล้ว เข้าปลานี่เปิดปลาใช้คาถาและเปิดเห็น เปิดใบไม้ เจอหมดทุกอย่าง ใครที่ทำที่ปิดไว้นะเจอหมดอ่ะ จะได้วิชามาตั้งนาน ต้องเปิดด้วยเหรอ ทานเขาบอกเปิดดิ ที่ถ้าไปตาหน้าว่าไม่ต้องเปิดหรอกนะ เจอหมดทุกอย่าง เอาว่าขออนุญาตเข้าก็พอแล้ว พอฉีกใบไม้ที่เราก่อนเราจะเข้าอ่ะ มันจะมีความอันใหญ่อันใช่ไหมอย่างเงี้ยสมมติเราเจอเงี้ยความอันเท่าไหร่อันเนี้ย ติดยัง หยิบกั้นใจหยิบมาทบแล้วก็ฉีกโยนไฟสลับไปนั่นแหละหมดแล้วเจอหมดแล้วเจออะไรล่ะ เมื่อ พูด คืนนั้น เล่ น่ะ ไม่ โอ้ ได้ โห เลยนะ ร้อง เจ เป็ อนทุก เกลียว อย่าง สัตว์ป่าร้องเป็นเกลียว เหรอ เสียงแปลกๆอะเสียงคือมันเป็นเสียงที่เราไม่เคยเห็นว่าตัวอะไรมันร้องแบบเนี้ย ขี้เลยนะนี่แหละฝันขนาดนี้ตีได้แล้ว โอ้โหเพิ่งกลัวจัดได้บินล้อมรอบไฟเลย มาแล้วเหรอนี่เอาอะไรมาเนี่ย ติดต้องเท้าไง ติดยาว ดูแล้วจะไม่ว่าไม้อะไรที่ถือ เป็ มาน ติ๊ก ฮะ ไม้ เค อะไร ย ตึงนะติดหลวงนะ ดูแล้วนะ อ๋ออันนี้เด็ด เป็นไงง่าย อันนี้เขาเรียกเพาะครบเพาะมันล่วงพรูคนนั้นก็ตามเลยพรูบูแป๊บเดียวแหละ ดูในคลิปมาใช่ไหม ไม่ลุงตี แต่ว่าไอ้นี่แถวบ้านผมมันมีชื่อเต็มมันอยู่อะพึ่งเดี๋ยวนี้เรียกพึ่งหลวงแล้วนะ นี่เพิ่งอะไร ลูกผู้ชายที่เคยผ่านการบวชมาแล้วอะพึ่งหลวง ถ้ารุ่นๆใครจะเรียกไอ้เจ้า แกหน่อยจะเรียกหลวง อ่ะลุกขึ้นนะ ขึ้นมาตามเลยพี่ตาถือครบอย่างนี้นี่เป็นคมอยู่นี่ ขึ้น2 คนเลยเนอะ ต้องถือครบคนหนึ่ง นี่ที่ แล้วก็ไอ้นี่คนหนึ่ง ถ้ามันดับก็ค่อยหวีเอาพระองค์มาละ แบ่งแผนกกันไป ขึ้นข้างล่างไม่ได้ร้อง ควรเตรียมป่อง เดี๋ยวครับเกี่ยวหากินไม้ก่อไฟเป็นกองเร็วๆเลย เออ ชิบหายแล้วก่อไฟเร็ว เร็วเราต้องอยู่ตรงกองไฟนั่นแหละ ๆเอาละพี่ทอน เสร็จไม้ ทำไมเราไม่เตรียมการไม่พร้อมป้อมต้องก่อไฟ ทำไมไม่บอกล่วงหน้าสัก10 นาที การก่อไฟเนี่ย เอารองเท้าพี่อู๊ดมาเมื่อกี้เนี้ย น่าจะติดง่ายอยู่ เราต้องอยู่บริเวณรอบนอก อย่าเข้าไปใกล้ เพื่อความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สิน อย่าให้เกิดอะไรก็แจ๊กนะเกิดตัวตะลุฟันยังไม่ติดอย่ายุ่ง ไม้มันเปียกๆอะนะ จะจุดติดง่ายหรือเปล่า อ้วนต้องกั้นหายใจไหม ไม่ใช่บีดี กั้นหายใจอ่ะ ไม่เคยได้ยินหรอกหินข่าวจั๊วเลยหินอะไรนะดูข่าวจั๊ว เห็นไหมนะครบป่ะวีเข้าเป็นก้อนขาว เห็นไหม โอ้เบอร์เห็นไหมไม่เห็นนะชัดเนาะเป็นสีขาว เห็นนั่งจ้ะ เดี๋ยวลองเอาไปล้างน้ำดูว่าจะขาวได้อีกไหม เดี๋ยวก็ล่างเอาฟันไปหาแล้วฟันขึ้นมาแล้วล่ะ เราลองไปดูทางด้านนู้นว่าเขากำลังยังไงกันอยู่